อันนี้เราก็มามอนเตอร์อควาเรียมพัทยาใช่ไหมคินหาดูนกเหรองูตาดูงูทางนี้เข้าไปทางนี้กันมาแม่ไปแล้วไปดูแม่ไปดูปลาแล้วปลาไปเดินไปโอ้ดูนี่อะไรเนี่ยอะไรกระต่ายเอาเขาให้อาหารกระต่ายเอาให้น้องด้วยน้องให้ด้วยกินค่ะไปดูอย่างอื่นบ้างไปนี่มีนกฮูกด้วยปลาแบบเป็นปลาไม่ให้นะนี่มีนกฮูกด้วยนะให้อาหารเยอะกว่าแล้วค่ะนี่นกฮูกกลัวนกฮูกเปล่านี่อะไรเนี่ยลิงกระรอกไปดูอย่างอื่นบ้างเร็วทางนี้นี่ค่ะไม่เอาแล้วลูกพอเดี๋ยวค่อยมาดูให้ไปดูข้างในบ้างข้างในมีเยอะเลยไปไดโนเสาร์
อะไรเนี่ยแมวสฟิงค์โอ้ดูโอ้มีเสือมีเสือนี่เสือดาวได้เห็นเสือดาวไหมนอนเนี่ยกลัวมั้ยเยอะแยะเลยอันนี้แหละตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเดินมาเนี่ยลาแคะใช่โอ้ยควายแคะระวังลูกอย่าไปใกล้มันนะนี่แม่มาแล้วนี่ไงแม่มาเลยนี่ชิมมาแล้วนี่เราไปดูตัวนู้นบ้างเลยแพะไปดูแพะนี่แพะลาแพะเร็วงัวแพะนี่แพะฮะอย่าให้อาหารอ๋อตอนในนี้เขายังไม่ให้อาหารเดี๋ยวค่อยให้ลูกดูตรงนู้นที่ไปดูตรงนู้นมีอะไรไหมแพะอีกแล้วตัวเล็กอะดูไหมวันนี้มันกินอิ่มแล้วยังไม่ต้องให้อาหารมันหรอกวางงับมือนะอย่าไปใกล้มากลูก นี่มาดูตัวอัลปาก้าลูกมีตัวอัลปาก้าแต่เขายังไม่ให้อาหารยังให้อาหารไม่ได้ลูกตอนนี้แคะไปดูไปดูอย่างอื่นบ้างไหมนิชาไปดูอย่างอื่นบ้างไหมไปนั่นแหละไปบ๊ายบายดูกับปากกาบ๊ายบายนิชามาเร็วตามมาเร็วไปดูอย่างอื่นบ้างเร็วมีอีกอย่างหลายอย่างเลยนะเล่นสนุกกับตรงนี้อยู่ปั่นนิ่มไปดูอย่างอื่นบ้างไปเดินทางเข้าไปเลยเล่นสนุกกับตรงนี้แหละมันดุแล้วไปเร็วไปเร็ว
นี่นี่ เร็วหนีเร็วหนีเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เร็วหนีเร็วหนีเร็ว หนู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  เร็วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เร็ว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 นี่นี่ทางนี้นี่ยามยามทางนี้นี่เข้ามาอยู่นี่ไปดูกันมั้งยายเดินไปดูนี่ไงอะไรเนี่ยลิงกันลอกนี่ชี้ดูข้างบนมีลิงกันลอกนี่มีนกอะไรเนี่ยแคสตัวนี่นกอีมูนี่นกอีมู นะดูฉลามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉลามเนี่ยฉลาม ปลาฉลาม ฉลามนี่ ปลาฉลาม นี่เต็มเลยเออดูเต็มเลยนี่ ฉลามหาโอ้แล้วกลัวไหมแล้วเดี๋ยวมันกัดเนาะปลาฉลาม อ้ำเลยอ้ำ อ้ำ ไม่เขาไม่ให้อาหารเดี๋ยวมันงัดมือเราอ้ำ โอ้ปลาฉลามเนาะฉลามดุด้วยไปชิมไปดูอย่างอื่นบ้างนี่มีปลาอะไรนี่ปลาอะไรนี่ปลาโลน่ามั้งเนี่ยไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กมาดูไก่กุ๊กกุ๊กกินดูไก่กุ๊กกุ๊กนี่ไก่กับนกกับนกเราไม่เข้านะระวังนะโอ้กิ้งก่าเต่าถ่ายรูปมาพ่อถ่ายให้นี่1 2 1 2 3 1 2 3ต่อแล้วไปนะ1 2 3ต่ายจ๊อกก็ต่ายจ๊อก1 2 3ต่ายจ๊อกได้แล้วไปทางนี้เร็วชินไปเร็วนี่ไปเร็วมาแล้วตามเข้ามาแล้วเฮ้ยนี่มีอะไรมาโคโดมีตัวนี้ ดูตัวนิ่มกันเนี่ย ตัวนี้อยู่ข้างในนะมีหนูอะ เดี๋ยวมันจะรีบไปไหนแล้ว ขาดเยอะแยะเลยไปเร็วนี่ตัวเลยเนี่ยอ้นตัวอ้นมาเร็วช้าทางนี้ตามเข้ามาเร็วโอ้ยมีตัวอะไรนะพังพรแอฟริกาจ้าโอ้เม่นโอเคว้ายอันนี้หนูไม่มีแต่หนังเลย
นี่ปลานี่ปลาใหญ่แล้วมา โอ้ปลาตัวใหญ่เลยไหนนิชาหันมาหน่อยสินี่หันมาหน่อยสิคือ2 นิ้วนิชานั่งจอกกินกระต่ายจอกโอเคจังเลย1 2 3กระต่ายจอกสวยเลยค่ะตัวใหญ่เลยอ่ะปลาชักเกอร์โอ้ใหญ่เลยโอ้ปลาใหญ่ระวังเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปโอ้ปลาใหญ่เดี๋ยวเรามาถ่ายกันเอามานั่งนี่นั่งนี่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่เลยนั่งนี่นั่งแม่นั่งด้วยเอามากล้อง1 2 3จู้คุณยายไปด้วยเลยคุณยายไปด้วยนี่นั่งกลางเลย1 2 3จู้โอเคไปนี่ปลาปลาตัวใหญ่เยอะแยะเลยโอ้นี่เขาโยนจ้าเสร็จแล้วโอ้โหตัวใหญ่เลยนะจ้านี่ตัวเบลเลอร์เลยปลาจ้าโอ้ชื่นเลยยังไงชอบไหมคะไปไปเร็วอย่างนี้พออย่างนี้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกป่ายุบเลยโอ้
จมน้ำได้ก่อนถ้าจมน้ำไอ้ยังมาถ่ายไหมถ่ายไหมเกณฑ์มาแล้วพี่ไปแล้วเกณฑ์เอาห้องน้ำไหมเธอพาลูกห้องน้ำไม่เข้าห้องน้ำ